Buy and Sell แอปพลิเคชันรุกตลาดซื้อขายออนไลน์สร้างชุมชนแห่งความไว้วางใจปลอดภัยพร้อมตอบโจทย์ชีวิตประจำวันเปิดตัวแล้ว Buy and Sell แอปพลิเคชันน้องใหม่ตลาดซื้อขายออนไลน์สร้างชุมชนแห่งความไว้ใจระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายในยุคที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญต่อการใช้ชีวิตประจำวันเป็นอย่างมากดังนั้นการสั่งซื้อของทางออนไลน์จึงเป็นทางเลือกที่สะดวกสบายสำหรับยุคใหม่ซึ่งแอปพลิเคชัน Buy and Sell ถูกสร้างและพัฒนาขึ้นมาเพื่อชุมชนแห่งความไว้ใจระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายโดยเฉพาะในยุคที่การซื้อขายกำลังเติบโตทางแอปพลิเคชัน Buy and Sell พร้อมตอบโจทย์ชีวิตประจำวันของทุกคนไม่ว่าจะผู้ค้ารายย่อยไปจนถึงองค์กรขนาดใหญ่โดยมีฟีเจอร์ที่ตอบสนองต่อการจัดการสินค้าการชำระเงินและการจัดส่งอย่างครบวงจรและปลอดภัย우리가 팬데믹을 지나오게 되었습니다. 근데 팬데믹을 지나오게 되었는데 태국이 원래 코비드-19 시대 지나오면서 이 태국이 원래는 관광 사업으로 모든 매출이 많이 일어났었습니다. 근데 이 코로나 시대가 되니까 관광 사업이 쇠퇴해지고 우리가 조금 더 안정적이라고 생각했던 사업들이 이제 유동성을 가지게 됐습니다. 그래가지고 제가 생각한 거는 자, 태국에 과연 맞는 사업이 뭐가 있을까? 첫 번째 우리 주위를 둘러보면 쓸모없이 버려지는 물건들이 너무 많습니다. 그리고 세계적인 것도 있지만 이 동남아시아 지역에서 이 환경 오염이 좀 심하게 된 데도 태국입니다. 그러다 보니까 쓸모없는 물건을 버리지 않고 재활용해서 사용할 수는 없을까. 근데 또 내가 필요 없는 물건들이 또 누군가에는 필요할 수가 있기 때문에 그걸 어떻게 서로 잘 교환할 수 있게 만드는 사람 대 사람으로서 뭔가를 할 수 있는 게 없을까 해서 만들게 되었습니다. ก็ขอตอบไปข้อนะคะข้อแรกก็คือตั้งแต่อย่างที่เรารู้กันใช่ไหมคะประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่มีรายได้จากการท่องเที่ยวใช่ไหมคะแต่ว่าหลังจากที่เกิดโควิดขึ้นมาเนี่ยรายได้ของประเทศไทยก็สูญเสียไปอย่างมากเลยเพราะว่านักท่องเที่ยวไม่ได้เข้ามาในประเทศไทยใช่ไหมคะดังนั้นเราก็เลยหาวิธีว่าเราจะทำยังไงดีที่จะเพิ่มรายได้เราอาจจะหาเขาเรียกธุรกิจที่อาจจะเหมาะสมกับประเทศไทยไหมให้มันสามารถเพิ่มรายได้ได้เราก็เลยมองหามาเรื่อยๆค่ะจนเราก็มาเจอว่าเนี่ยคนมากมายเลยที่เหมือนไม่ใช้ของแล้วแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไงทิ้งไว้เฉยๆหรือว่าในประเทศไทยเนี่ยมีเรื่องของมลภาวะเรื่องของขยะที่ค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะก็เลยหาวิธีว่าเราทำยังไงให้มันสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดคนที่ไม่อยากจะใช้สิ่งของแล้วจะทำยังไงให้มันสามารถเอามากลับมา reuse กลับมาใช้ได้อีก 그래서 우리가 주위에 보면 뭐 마켓플레이스라든지 가이드라든지 이런 중고 거래를 하기 위해서 페이스북에도 작은 블로그들이 있습니다. 그런데 여기서는 누가 어떤 걸 파는지 그리고 사는 사람이 누군지 정확하게 신분이 인정이 안 되다 보니까 사기 사건이나 아니면 분쟁이 생기는 경우가 너무 많습니다. 그러다 보니까 저희들은 이 위치 사업자를 기반으로 해서 개인의 인증 단계를 거치고 있습니다. 그리고 거래를 할 때 단계적으로 할 수 있도록 만들어 놓아서 그래서 신뢰를 기반으로 해가지고 분쟁이 없고 사기를 막을 수 있게 된 것입니다. ก็อย่างที่เรารู้กันใช่ไหมคะว่าในประเทศไทยเนี่ยก็มีหลายๆมาร์เก็ตเพลสเลยที่เราสามารถขายสิ่งของที่ไม่ได้ใช้ได้อย่างเช่นที่รู้กันคือ Facebook ใช่ไหมคะเราสามารถแชทได้ลงของที่ไม่ใช้ในการขายได้แต่ว่าใน Facebook เนี่ยเราไม่มีการยืนยันตัวตนแล้วก็ไม่มีการบอกว่าเราจะคนคนนั้นเป็นใครหรือว่าเราจะขายยังไงคนคนนั้นอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะมันทำให้เกิดปัญหาในเรื่องของการหลอกลวงการแบบซื้อของแล้วไม่ได้ของจริงหรือว่ามีการหลอกลวงให้โอนเงินอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะใช่เราก็เลยเหมือนกับเราทำในแอปของเราค่ะก็คือทำฐานของข้อมูลลูกค้าเลยว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนให้สามารถยืนยันได้ว่าลูกค้าคนนั้นเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย그리고 두 번째는 토큰 시스템입니다. 저희들은 블록체인 기반으로 된 토큰을 이제 출시할 예정입니다. 이게 유틸리티 토큰이라고 해가지고 NFT 방식으로 해서 토큰에 모든 암호화 일련 번호가 있기 때문에 이 어떻게
이 토큰이 쌍둥이로 가짜로 만들 수 있는지 없을지 그게 전혀 이루어지지 않습니다. 그리고 처음에 1억 개의 토큰을 우리가 출시를 하는데 그 중에서 40%인 4천만 개를 우리 사용하는 유저에게 나눠줌으로 해가지고 좀 더 차별화되고 그리고 또 개인이 물건만 파는 게 중요한 게 아니고 그 앱을 사용하면서 자산 가치를 늘릴 수도 있는 상황이 다른 것과 차별화되는 겁니다. 그래서 어떤 사람에게 무엇을 파느냐가 중요한 게 아니고 누구와 거래를 하는지가 제일 중요하게 생각하는 겁니다. ก็อย่างที่รู้กันใช่ไหมคะว่าแอปพลิเคชัน Buy and Sell เนี่ยไม่ได้เป็นแอปที่ใช้สำหรับในการซื้อขายของเท่านั้นแต่ว่าเรายังมีในเรื่องของโทเค็นหรือว่าในส่วนของบล็อกเชนเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหมคะในการซื้อขายแล้วก็เราสามารถที่จะนำตัวบล็อกเชนเนี้ยมาสร้างกำไรเพิ่มเติมได้ด้วยใช่มันก็เลยทำให้ตรงนี้ค่ะเป็นจุดเด่นของแอปเราด้วยค่ะก็คือเรามีทั้งหมดมีบล็อกเชนทั้งหมด100ล้านโทเค็นเลยนะคะตอนนี้แต่ว่าเหมือนเราจะนำ40ล้านโทเค็นเนี่ยมาแจกฟรีผ่านเขาเรียกมาแจกฟรีผ่านกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะภายในแอป예. 저희들이 마케팅하는 거에 제일 중요하게 생각하는 게 일단은 강점을 가질 수 있는 게 블록체인 기반의 토큰 시스템입니다. 자, 저희들이 처음에 1억 개를 발매를 하는데 그 중에 40%인 4천만 개를 일반 사용하는 유저들이 출석을 하면 앱 내에 들어오기만 해도 일정 기간을 거쳐가지고 시즌 제로에서 무료로 지급을 합니다. 그리고 이 지급받은 토큰은 가치 상승이 안에서 앱 내에서 이루어지게 됩니다. 그러면 이 매일 머무르는 시간에 대해 가지고 보상을 받는 조건도 있기 때문에 그래서 유저를 더 확보할 수 있고 그 이후에 여행이나 로컬 컨텐츠 그리고 소셜 미디어 같은 걸 같이 병행해서 서비스함으로 해서 확고한 고객 확장을 할 수 있다고 생각합니다. จะมีการติดต่อกับ local influencer หรือว่า KOL ในการ marketing อะครับเราต้องการเพิ่มให้แอปพลิเคชันนะครับเราโปร่งใสและเป็นชุมชนมากกว่านี้เราต้องการจะเจาะในตลาดในความโปร่งใสและความเป็นครอบครัวหรือว่าเพื่อนบ้านกันอะไรประมาณนี้ก็จริงๆ marketing ที่เขามองว่ามันสำคัญนะคะตอนนี้สิ่งที่เราจะทำ marketing ก็คือเป็นจุดแข็งของการทำการ marketing ของเราก็คือตอนนี้ค่ะอย่างที่แจ้งไปว่าเรามีโทเค็น100ล้านโทเค็นใช่ไหมคะเราก็จะมีการทำเอา100โทเค็นเนี่ยเอา100ล้านโทเค็นที่เรามีอยู่เนี่ยมาแจกจ่ายกับผู้ที่เป็น user ที่ใช้user ที่ใช้ทั่วไปในแอปเราอะค่ะใช่ให้มันสามารถคนสามารถได้รับผลประโยชน์จากตัวโทเค็นที่ได้แจกฟรีมาอย่างเงี้ยค่ะตั้งเป้าหมายกับแพลตฟอร์มนี้ไว้ยังไงบ้างคะ 그 이 애플의 목표는 무엇인지 장기적인 목표를 말하는 거죠. 네. 네. 일단 저희들이 단기적으로는 6개월 이내에 사용자를 5만 명을 모으는 겁니다. 그리고 장기적으로는 사용자의 확고한 이제 추성도를 가지고 1년 후에는 100만 명의 사용자가 생기는 것입니다. 그리고 저희들은 플랫폼 자체가 회사만 돈을 벌거나 아니면 누구에 대해 가지고 어떻게 하겠다 이런 게 아니고 같이 더불어서 돈을 벌 수 있는 시스템을 마련하고 있습니다. 이게 제일 쉽게 얘기할 수 있는 게 바로 이제 토큰 시스템이 되겠죠. 그러면 누구나 와서 저희 앱 내에 머물기만 해도 돈을 벌 수 있는 경험을 하실 수가 있을 겁니다. 그리고 마지막으로 이 토큰을 거래소에 상장시키는 겁니다. 그렇게 함으로 해서 초기에 투자자나 저희 앱을 사용하시는 분들이 실질적인 재산을 취득할 수도 있고 그리고 그 안에서 뭔가 수익을 창출할 수 있도록 보장하고 하는 것이 저희들의 최종적인 목표입니다. ก็เป้าหมายของเรานะคะก็จะ
มีเป้าหมายระยะสั้นกับระยะยาวค่ะในเป้าหมายระยะสั้นเนี่ยก็คือภายใน6 เดือนเนี้ยเราจะเพิ่มขยายฐานลูกค้าให้ได้มากกว่า 50,000 คนค่ะแล้วก็ในเป้าหมายระยะยาวเนี่ยเราจะมีการขยายฐานลูกค้าค่ะมากกว่าเขาก็ค่ะ1 ล้านคนทั่วประเทศค่ะแล้วก็คือแอปพลิเคชันของเราอะค่ะไม่ได้มีการใช้เพื่อที่ว่าเราจะหาเงินให้กับบริษัทอย่างเดียวเท่านั้นแต่เรายังจะอยากจะเติบโตไปพร้อมกับผู้ที่จะเข้ามาร่วมงานหรือว่าร่วมขายของในแอปพลิเคชันเราอีกด้วยค่ะก็ไม่ได้แบบว่าเราจะทำบริษัทนี้เพื่อที่จะหาผลประโยชน์ให้ตัวเองอย่างเดียวนะแต่ว่าเราจะมีการสนับสนุนแล้วก็ให้สนับสนุนให้กับผู้ที่มาใช้ยูเซอร์กับเราเนี่ยเติบโตไปพร้อมๆกันมีรายได้ไปพร้อมๆกันมีเงินเข้ามาพร้อมๆกัน หลังจาก 예, 첫 번째로는 긴급 구조 프로토콜입니다. 요번에 태국이 전례에 없었던 지진이 일어났었습니다. 근데 지금도 지진 붕괴 사고로 해서 구조를 기다리시는 분도 있고 이제 구조를 하기 위해서 힘쓰시는 분이 많습니다. 저희들은 이 긴급 구조 프로토콜을 개발함으로 해서 그러니까 정부하고 MOU를 체결하게 된다면 실시간으로 저희들이 사용자의 위치를 확인해 줌으로 해가지고 구조 시간이 짧아지고 그리고 생존 확률이 높아지게 될 것입니다. ก็ฟีเจอร์แรกค่ะที่เราจะพัฒนานอกเหนือจากตัวแอปในการซื้อขายแล้วยังมีแอปเราจะมีในฟีเจอร์ที่ชื่อว่า Emergency Protocol ค่ะก็คือเป็นการเชื่อมแอปกับหน่วยงานรัฐบาลค่ะเช่นตำรวจหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรกลุ่มกู้ภัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่อย่างที่ผ่านมาใช่ไหมคะประเทศไทยเราเกิดแผ่นดินไหวใช่ไหมคะซึ่งเราก็ไม่มีการเตือนล่วงหน้าทำให้กับเกิดผลกระทบเกิดความเสียหายค่อนข้างเยอะเราก็เลยอยากจะพัฒนาตรงนี้ค่ะให้โอเคเรามีสมมติว่าเกิดเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งเราสามารถที่จะแจ้งเหตุนั้นๆได้เลยทันทีโดยที่ไม่ต้องรออะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้าเราแจ้งทันทีเนี่ยแน่นอนว่าระยะเวลาในการกู้ภัยหรือว่าระยะเวลาที่เราจะสูญเสียเนี่ยมันค่อนข้างน้อยลงได้ใช่ไหมคะเราก็เลยมีการมองตรงนี้อยู่ค่ะว่ามันจะดีกว่าไหมถ้าเรามีตัวที่สามารถแจ้งเตือนภัยได้เลยเนี่ยในขณะนั้นนะคะ And 두 번째는 저희들이 개발하는 오톡입니다. 그게 BNS 톡이라고 일명 얘기를 하는데 이거는 지금 현재 있는 라인이나 카카오톡이나 페이스북에 있는 지금 그거하고 비슷한 기능을 가지고 있습니다. 그런데 지금 여러분들 대부분이 라인이나 한국 분들은 카카오톡 그리고 페이스북을 많이 이용하실 겁니다. 근데 그걸 이용함으로 해가지고 태국이 외국에 라이센스 비용을 지불하게 됩니다. 근데 이 BNS 톡이 출시가 되면 BNS 톡은 태국 겁니다. 그래서 다른 나라에 있는 유저가 사용하게 되면 저희들이 라이센스를 지불하는 게 아니고 오히려 우리가 태국 안으로 수입적으로 라이센스 비용을 받을 수 있게 됩니다. ก็คือตัวฟีเจอร์ที่2นะคะก็จะชื่อว่าตัว BNS Talk นะคะหรือว่าอีกชื่อหนึงก็คือชื่อว่า O Talk ค่ะก็อย่างที่เรารู้กันใช่ไหมคะในประเทศไทยเรามีการใช้แอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Facebook Line Instagram ที่ใช้ในการติดต่อกันใช่ไหมคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการติดต่อกันเนี่ยเราเหมือนเสียค่าไลเซนส์ให้กับประเทศนั้นๆเช่นอย่างของ Line ก็เป็นของต่างประเทศของ Facebook ก็ต่างประเทศใช่ไหมคะเรามีการเสียตัวค่าไลเซนส์ค่าการ user ต่างๆให้กับเขาใช่ไหมคะเพื่อที่เราจะได้ใช้แต่ว่าแอป BNS Talk ของเราเนี่ยเป็นของประเทศไทยเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ต้องมีการเสียค่าไลเซนส์ใดๆทั้งนั้นแต่ในทางกลับกันถ้าแอปนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาแล้วมีการใช้จริงแล้วมันสามารถส่งไปถึงต่างประเทศได้ในทางกลับกันเราจะได้ตัวรายได้ตัวได้ค่าไลเซนส์จากต่างชาติมากกว่าเราไปจ่ายให้เขา And then 그리고 sorry 세 번째입니다. 케어 브릿지라고 BNS 케어 브릿지라고 개발을 하고 있습니다. 이건 지금 이제 태국에 병원을 가기 위해서는 예약이나 아니면 조금 태국 현지인들이 많이 사용하는 병원 같은 경우에는 아침에 가서 저녁까지 기다려야 되는 굉장한 불편함이 있습니다. 그래서 저희 앱 내에서 케어 브릿지를 통해 가지고 예약을 할 수 있도록 하는 원스톱 예약 시스템입니다. 이걸 통해서 진료에 대한 결과도 확인할 수가 있고 그래서 쓸데없이 버려지는 시간들을 조금 더 줄이고 불편함을 편하게 만들기 위해서
개발하는 แล้ว 것입니다. ก็อันนี้จะเป็นฟีเจอร์สุดท้ายแล้วค่ะที่ชื่อว่า Care Beach นั่นเองนะคะ Care Beach ก็อย่างที่เรารู้กันว่าคนไทยเนี่ยเวลาไปโรงพยาบาลเนี่ยต้องมีการจองล่วงหน้าก่อนหรือบางทีถ้าไม่จองล่วงหน้าต้องรอตั้งแต่เช้าเย็นๆเลยซึ่งเรามองว่ามันเป็นความที่รู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยสะดวกสบายกับคนไทยเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยทำตัวฟีเจอร์นี้ขึ้นมาเพื่อที่เราจะสามารถเนี่ยจองได้เลยแล้วก็ไปได้เลยอะไรเงี้ยค่ะไม่ต้องเอาเวลาที่เรามีค่าของเราเนี่ยไปนั่งรอกับโรงพยาบาลให้รอเช้าเย็นๆโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยใช่ไหมคะก็มองว่าเป็นการเสียเวลานอกจากนี้เนี่ยเรายังสามารถเช็คประวัติในการรักษาในแอปนี้ได้ด้วยค่ะก็คือสามารถเข้าไปดูได้เลยว่าเคยมีประวัติในการรักษาที่นี่เมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะรักษาอะไรก็คือสามารถเข้าไปดูได้ก็คือมันสามารถลดระยะเวลาในการที่เราไม่ต้องสูญเสียอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้อยากให้สรุปภาพรวมสักนิดนึงว่าสรุปแล้วตัวแพลตฟอร์มเนี้ยค่ะผู้ใช้บริการจะได้อะไรจากตรงนี้บ้าง예. 첫 번째로는 중고 거래를 해서 수익을 얻는 거다는 것보다는 저희 앱 내에 숍앤숍이라는 게 생깁니다. 그래서 지금 현재 태국에 뭐 개인 사업자들도 참 많겠지만 앞으로는 아마 인터넷 쇼핑몰이 많이 생성될 겁니다. 근데 첫 번째로 인터넷 쇼핑몰이 생기기 위해서는 웹사이트를 먼저 만들어야 되고 쇼핑몰을 구축해야 되고 사업 등록을 해야 되고 그리고 그 물건에 대한 배송을 처리해야 되고 굉장히 까다롭고 시간도 많이 걸리고 돈도 많이 듭니다. 그래서 쉽사리 누구나 창업을 할 수가 없습니다. 근데 저희 앱 내에서는 누구나 손쉽게 이 원스톱으로 이 숍앤숍을 통해 가지고 물건을 사고 팔 수 있을 정도의 온라인 마케팅을 개설할 수가 있습니다. 그리고 두 번째는 ก็คือสิ่งที่ประโยชน์ที่ผู้ที่ใช้แอปBuy and Sell จะได้รับด้วยค่ะก็คืออันดับแรกเลยก็จะเป็นในเรื่องของ Shop and Shop ค่ะอย่างที่อธิบายไปเมื่อกี้เนาะตัว Shop and Shop อะค่ะปกติเวลาที่คนจะทำการออนไลน์ทำธุรกิจออนไลน์ช้อปปิ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะต้องมีขั้นตอนหลายๆอย่างใช่ไหมคะอย่างเช่นว่าลงจดทะเบียนบริษัทก็ตามหรือมีการทำแอปทำเว็บไซต์ขึ้นมาก็ตามซึ่งในขั้นตอนต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันใช้เงินค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องการที่จะลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ให้กับผู้ใช้ค่ะโดยการที่ผู้ที่ต้องการจะขายออนไลน์เนี่ยสามารถมาลงทะเบียนแล้วก็มาทำการทำธุรกิจในแอปพลิเคชันของเราได้เลยซึ่งมันก็จะมีการประหยัดทั้งค่าเงินเสียเวลาทั้งค่าในการที่จะต้องไปจดทะเบียนไปทำเรื่องเกี่ยวกับบริษัทต่างๆมากมายใช่ค่ะเรามองว่าตรงนี้ก็จะเป็นส่วนช่วยส่วนหนึ่งค่ะ 두 번째는 회원들에 대해 등급을 부여해서 그 회원들이 프로모션이나 할인 혜택을 받을 수 있도록 하는 것입니다. แล้วก็จะมีในเรื่องของเลเวลของผู้ที่ใช้งานค่ะอย่างเช่นคนที่ใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะได้เลเวลตามขั้นตอนของเราค่ะซึ่งคนที่ได้เลเวลต่างๆเนี่ยก็จะมีประโยชน์ต่างๆมากมายค่ะ 그리고 세 번째는 저희들이 새롭게 시작하는 그래 바이앤셀이 추진하는 모든 사업에 대한 베네핏을 제공할 것입니다. 그래서 저희 회원으로 계신 분들은 등급별로 해서 저희가 새롭게 사업을 시작하거나 새롭게 추진하는 개발된 프로그램들이 나올 때마다 특별 프로모션을 제공하고 그리고 할인 행사를 대폭적으로 제공해서 저희들 회원들이 충분히 뭔가 이 혜택을 누릴 수 있도록 하는 게 첫 번째입니다. ก็เวลาที่สมมติว่าทางบริษัทเรานะคะมีธุรกิจใหม่ๆหรือมีเขาเรียกอะไรโครงการใหม่ๆขึ้นมาค่ะเราก็จะมีแจ้งล่วงหน้าให้กับทางผู้ที่ใช้งานค่ะเพื่อที่ได้รับส่วนประโยชน์ได้รับผลประโยชน์แล้วก็ได้รับส่วนลดต่างๆจากสิ่งที่เรากำลังทำขึ้นมาค่ะ 그래서 저희 앱은 저희 회원들 가입자분들에게 단순히 무언가를 거래하기 위해서 오시는 게 아니고 머물면 이익이 생기고 뭔가 같이 할 수 있는 회사와 같이 할 수 있는 앱을 만드는 것입니다. ค่ะก็อย่างที่อธิบายไปตั้งแต่ขั้นต้นนะคะว่าบริษัทของเราเนี่ยไม่ได้สร้างแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะได้หาผลประโยชน์อย่างเดียวแต่เราเนี่ยยังอยากทำให้ผู้ที่มาใช้งานกับแอปของเราเนี่ยเติบโตได้รับผลประโยชน์ต่างๆมากมายจากแอปของเราไปด้วยกันค่ะแบบนี้สำหรับผู้ที่สนใจสามารถไปติดตาม
ว่าเราจะต้องเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในแพลตฟอร์มได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ Facebook Fanpage หรือเว็บไซต์อย่างเงี้ยครับ 관심이 있는 분은 혹시 이 정보, 그 바이앤셀에 대한 정보를 어디서 받을 수 있는지. 바이앤셀은 지금 현재 애플 스토어와 구글 플레이 스토어에서 다운로드 받으실 수 있고 저희들은 페이스북이나 인스타그램 그리고 유튜브에도 저희에 대해서 홍보를 하고 있습니다. 그래서 거기서도 확인하실 수가 있습니다. ก็ตอนนี้แอปพลิเคชัน Buy and Sell ของเรานะคะสามารถดาวน์โหลดได้จากทั้ง App Store แล้วก็ทาง Android เลยค่ะ Google Play ใช่ไหมคะแล้วก็นอกจากนี้ตอนนี้ค่ะเรายังทำการตลาดในการ Advertise นะคะจาก Instagram จาก Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยค่ะก็คือสามารถได้รับไปสามารถค้นหาข้อมูลได้จากทางช่องทางต่างๆได้เลยค่ะสนับสนุนโดยสีพึ่งเมตตาสมปรารถนาพันล้านรุ่น888กูให้มึงรวยเศรษฐีพันล้านโดยมาดามแบมแบมกัลยากร